ำหรับวิธีการทำอาวุธนินจานะครับพ่อโดมก็ใช้เป็นกระดาษ A4 นะครับอันนี้ขออนุญาตใช้ไปอีกด้านนะครับเราจะมาทำการพับครึ่งนะครับในแนวนอนนะครับเราก็ทำทีละด้านนะครับให้มุมนี้นะครับเท่ากันก่อนเราก็กดเข้ามาประมาณสักนิ้วหนึ่งด้านนี้ก็เช่นกันครับให้ดูที่มุมนี้ก่อนนะครับพอมันเท่ากันปุ๊บนะครับให้มากดที่ด้านนี้ประมาณสัก1 นิ้วหรือ2-3 เซนก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆกดลงไปมันก็จะเท่ากันพอดีจากนั้นนะครับเราก็จะมาพับนะครับดึงมุมทั้ง2 ด้านนะครับให้ลงมาอยู่ตรงกลางรอยที่เราพับนะครับอันนี้ไม่ต้องรีบกันทำให้มุมนี้เสมอกันก่อนนะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะพับเป็นมุมแหลมขึ้นนะครับเหมือนเดิมเอามุมทั้ง2 ด้านนะครับลงมาที่บริเวณนี้อันนี้ก็จะเป็นอาวุธนินจาชนิดที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงมากนะครับฉะนั้นอย่าไปยิงใส่เพื่อนนะครับอย่าไปยิงใส่คนด้วยกันหรือแม้กระทั่งยิงใส่สัตว์นะครับมันค่อนข้างแหลมและมีอันตรายสูงนะครับโอเคแล้วเราได้อันนี้เสร็จนะครับเราก็มาพับอีกทบหนึ่งนะครับให้แหลมเข้าไปอีกนะครับดูจากตรงนี้ก็เรียกได้ว่าแหลมมากๆแล้วนะครับช่วงหัวต้องเน้นนิดนึงนะครับพยายามทำช่วงหัวเนี่ยค่อยๆทำนะครับให้แหลมที่สุดนะครับยิ่งแหลมยิ่งพุ่งนะครับแล้วก็ระวังข้างในนะครับบางทีเราพับไปพับมามันจะไปเกยนะครับมันจะไปสอดอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับต้องสังเกตข้างในด้วยนะครับอันนี้โป้งกดไปก็ได้ไม่ต้องรีบถ้าพับออกมาสวยครับหัวก็จะแหลมมากนะครับพุ่งได้ไกลมากนะครับจากนั้นนะครับเราก็พับครึ่งครับอีกทีนึงอันนี้แหลมมากเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาวัดระยะนะครับจากช่วงหัวนะครับเราก็วัดเข้ามาประมาณสัก15 เซนทีนี้ปกตินะครับอันนี้จะมีทั้งหมด2 ด้านนะครับก็คือมีด้านที่เป็นเส้นตรงกับด้านที่เป็นพับอย่างนี้นะครับให้เราเอาด้านที่พับอย่างนี้นะครับลงไว้ด้านนี้นะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับพับมาที่นะครับ15 เซนก็ประมาณนี้นะครับ15 เซนแล้วก็มาร์กตรงนี้14 เซนนะครับเมื่อเราตัดนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเราจะมาร์กตรงนี้นะครับวัดขึ้นไปนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับประมาณครึ่งก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ลากเส้นจากครึ่งหนึ่งนี้มาที่15 เซนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดนะครับเวลาตัดก็จับใกล้ๆนะครับแต่อย่าใกล้มากนะครับเดี๋ยวโดนมือแล้วเราก็ตัดตามเส้นที่เรามาร์กไว้เรียบร้อยนะครับเราแบะออกมานะครับแล้วเราก็พับนะครับจากขอบนี้นะครับพับเฉพาะด้านล่างนะครับด้านบนไว้เหมือนเดิมให้มาอยู่ที่เซนเตอร์ครับแล้วก็ฝั่งนี้เช่นกันนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็พับครึ่งครับตรงนี้เราจะใช้ที่รีดกระดาษนะครับรีดนะครับให้หัวแหลมที่สุดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ที่รีดกระดาษก็ให้อินบ็อกซ์มาหาพ่อโดมนะครับที่ Facebook นะครับนี่เลยคิดแคนคราฟนะครับว่า
ชื่ออะไรนะครับแล้วก็อยากได้นะครับที่ลิกระดาษและนอกจากนั้นนะครับคิดแคนคราฟเนี่ยเป็น Facebook ของพ่อดมเนี่ยก็ยังมีนะครับจับของรางวัลนะครับบางทีของเล่นบางอย่างรีวิวเสร็จก็แจกกันนะครับให้น้องๆไปเล่นกันบ้างนะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอันนี้เราใช้หนังยางนะครับเราใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งมาจับกันนะครับมีร่องประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เล็งไปนะครับเมื่อเราจะยิงนะครับเราก็ปล่อยมือขวาเราโอ้โหสุดยอดหลังจากที่พ่อโดมนะครับได้ทดสอบยิงไปสักระยะหนึ่งนะครับก็คือโดยปกติเราจะยิงอย่างนี้ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเปิดอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ยิงอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าที่ดีที่สุดนะครับก็คือเราผูกหนังสติ๊กนะครับหนังยางอย่างนี้นะครับให้ยาวๆนะครับอันนี้เราใช้แบบสั้น2อันนะครับแล้วก็ดึงอย่างนี้ครับมันจะทำให้มันพุ่งดีขึ้นอีกนะครับแต่ว่าข้อสังเกตนิดนึงก็คือว่าในกรณีที่เราพับนะครับบางครั้งหนังยางจะชอบติดนะครับอยู่ที่มุมอย่างนี้ทำให้มันไม่พุ่งออกไปนะครับวิธีการแก้ไขก็คือตอนที่เราพับด้านนี้เข้ามานะครับให้เราทำให้ชิดขอบในสุดนี้เลยครับทำ2ด้านนะครับให้ติดเข้ามาข้างในมากที่สุดนะครับเมื่อเราพับไปปุ๊บมันก็จะไม่มีขอบเหลืออยู่นะครับปัญหาที่เราเล่นแล้วหนังยางที่มันติดนะครับมันก็จะไม่ติดเห็นไหมครับมันไม่ติดเลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าหนังยางติดตรงนี้นะครับแปลว่าเราพับไม่สุดนั่นเองให้เราพับกลับเข้ามาให้มันชนขอบนี้เลยลองดูครับอันนี้กับอันนี้มันมากสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบการพับกระดาษและเล่นของเล่นเป็นชีวิตจิตใจนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็พ่อดมนะครับยังมี Facebook คิดแคนคราฟนะครับเอาไว้จับรางวัลและแจกของรางวัลกันทุกต้นเดือนอย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ